แสงฉันกลัวขั้นตอนแรกก่อนการเตรียมการไปลองที่สนามจริงก็ผมได้เตรียมโมเดลรถคันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลงเฟิร์มแวร์ตัวใหม่กันนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีเฟิร์มแวร์อะไรบ้างมาดูที่เฟิร์มแวร์ตัวที่เป็นชื่อคาร์ดนะครับครั้งนี้ที่เคยโชว์ในคลิปที่แล้วเป็นการวิ่งของรถมันเองนะครับโดยที่ผมไม่สามารถสั่งงานมันได้2ก็ผมเทสตัวอัลตราโซนิกคือเทสตัวนี้เป็นครั้งแรกที่ลองใช้เนาะเห็นไหมนี่ตัวนี้เลยก็ลองเทสมันดู3ก็เป็นการเขียนพวกการติดต่อพวกอินเทอร์เน็ตนะครับว่าการเชื่อมข้อมูลการส่งข้อมูลกับชิปตัวเนี้ย ESP32 ครับปกติผมใช้826รอบนี้ต้องใช้ ESP32 นะครับเพราะว่ามันมี2คอลองเขียนตัววิธีการรับส่งข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ใหม่รอบหนึ่งก็ทดสอบไป2เวอร์ชันก็คือ Robot Beta 1 Beta 2 3ก็เป็นการเขียนพวกทดสอบการลงโปรแกรมจริงนะครับว่าสั่งรถวิ่งได้ไหมครั้งแรกก็สั่งได้นะครับก็แต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ก็พัฒนามาเลยเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2นะครับเวอร์ชัน3ก็เวอร์ชัน4เวอร์ชัน5ก็ตามนี้นะครับจนกว่ามันจะเสถียรตอนนี้ก็เดี๋ยวจะลงโปรแกรมนะครับโอเคเขียนซอฟต์แวร์ลงไปหลังจากลงเสร็จแล้วนะครับก่อนจะทดสอบตัวเนี้ยผมจะต้องทำการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตก่อนซึ่งอินเทอร์เน็ตก็คือตัวนี้นี่เองเดี๋ยวผมต้องสั่งทำการเชื่อมต่อนะครับเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอตรงนี้กันเปิด Wi-Fi ปึ๊บทำการเชื่อม Wi-Fi ตัวที่ต้องการกด setting ถูกต้องปึ๊บก็เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์เห็นไหมครับมาที่เซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยละทำการพิมพ์ตัว SSID นะครับทำการสั่งเชื่อมต่อดูดิสำเร็จไหมมาดูตรงนี้โอเคเชื่อมต่อสำเร็จแล้ว Wi-Fi connected ตอนนี้โรบอทเริ่มทำงานแล้วนะครับที่หน้าจอเข้าระบบอีกรอบหนึ่งไปดูที่โรบอทสมาร์ทการ์ดหน้าตาของรีโมทก็จะเป็นอย่างนี้นะออนไลน์เรียบร้อยสเตตัสยังแดงเขียวเรียบร้อยดูเลี้ยวไหมครับเลี้ยวตามถือว่าการสั่งงานถูกต้องไม่มีอะไรผิดปกติใช้ได้ปรับสปีดเพิ่มสปีดลงตัวเลขขึ้นตามทั้งหมดนะครับยิ่งถ้าเน็ตเสถียรข้อมูลที่เข้าไปตรงนี้จะดีขึ้นอันนี้คือขั้นตอนการเซตอัพนะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวเนี้ยเสียบเข้าไปที่ตัวรถดูว่าวิ่งได้ไหมตอนเนี้ยรถไม่วิ่งนะรถไม่วิ่งกดอะไรก็ไม่ขึ้นแต่เสียบชิปนี้เข้าไปเลยโอเคเสียบแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวลองสั่งดูวิ่งไหมเรียบร้อยนะครับทำงานได้ปกติอาจจะมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตในห้องนี้ไม่ค่อยดีนะครับโอเคการเซตอัพรถก็เสร็จเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไปลองที่สนามจริงกันนะครับนี่มันปรับความเร็วได้นะอันนี้แบบเร็วมากไม่ค่อยลดความเร็วเลยส่วนก็ได้ค่อยเร็วเพิ่มความเร็วได้นะครับอันนี้ความเร็วสูงสุดแล้วก็ลดความเร็วลงล้อไม่ได้ยึดน็อตไว้ใส่ล้อคืนไปก่อนโอเควิ่งต่ออันนี้คือบาร์ความเร็วนะมันมีบาร์ความเร็วด้วยอันนี้เป็นเซ็นเซอร์เซฟตี้ถ้ามีอะไรขวางอยู่เดี๋ยวอะไรบ้างมันจะไม่วิ่งนะสมมติมีของขวางอยู่จะเบรกอันนี้เซฟตี้ทำงานแล้ววิ่งเข้าไปปุ๊บจะหยุดแต่ถ้ายิ่งแรงขึ้นระยะเซฟตี้ก็จะไกลขึ้นประมาณ50 เซนหยุดเลยแต่ว่าข้อเสียของเซ็นเซอร์ตัวนี้คือมันเป็นเซ็นเซอร์ที่เห็นเป็นเส้นตรงไม่ได้เห็นเป็นหน้าใบพัดไม่ได้เห็นหน้ากว้างที่อัปเกรดจากครั้งที่แล้วครั้งนี้เป็นซอฟต์แวร์ที่สั่งให้วิ่งด้วยตัวมันเองแต่รอบนี้จะผมสั่งทางรีโมทก็คือสั่งทางออนไลน์เลยสามารถสั่งรถคันนี้จากที่ไหนก็ได้ถ้ารถคันนี้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ซึ่งวิธีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตคือผมใช้ตัวอินเทอร์เน็ต USB ผมบังคับได้ไกลมากเดี๋ยวดูว่าไปถึงไหมเดี๋ยวผมให้มันวิ่งไปทางลองดูเริ่มกันเร็วนะ
แรงเกินลดสปีดก่อนเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเลยทักทายไอ้ใจฉันกลัวเนี่ยเฮ้ยใจหนีดิ โอเค